ทุกเสียงยืนยัน ผียิ้มโคตรสยอง ผมชอบฉากที่เป็นฉากยิ้มครับ แล้วก็ยิ้มเขาแบบ การยิ้มของเขาคือน่ากลัวมากๆเลยค่ะ ไม่มีอันไหนที่จำติดตาเท่ากับตั้งแต่ฉากตัวอย่างแล้วคือฉากยิ้ม ฉากช่วงแรกที่ผีเปิดตัวเลยที่ว่านั่งยิ้มนี่ก็คือหลอนมาก ยิ้มก็ฆ่าความรู้สึกแบบความหลอนของเราได้แล้วฉากยิ้มเนี่ยโอ้โหหลอนมาก ชีเซิร์ฟได้ค่อนข้างจุใจเลยล่ะ เตรียมบอกลาชีวิต แล้วมาแอดมิดด้วยกัน เลมบายูโรงพยาบาล วันนี้ในโรงภาพยนตร์ น่ากลัวมากมันติดตายันตอนนี้เลยเนี่ย